بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับเราได้อยู่ในมัจลิสนี้อีกครั้งนะครับพี่น้องพูดคุยเรื่องราวนะครับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องหะดีษหนึ่งบอกอย่างใช้ได้เสมอมาอินนัมัลอามาลุบินนิยะห์นะครับแท้จริงอามันอยู่ที่การตั้งเจตนารมณ์ของเราเองเลยตั้งใจและเตือนตัวผู้พูดและผู้ฟังก่อนอันดับแรกนะฟังให้ตั้งใจเพื่ออามันนะครับพี่น้องส่วนคนพูดก็ขอให้พูดเพื่อจะดาว่าอย่างแท้จริงนะครับขออัลลอฮ์ให้อามันเราและท่านเป็นอามันที่อัลลอฮ์ตะอาลารับทุกคนนะครับอามีนวันนี้พี่น้องที่รักหัวข้อที่ได้รับอามานะห์บอกใครคือบุคคลที่อัลลอฮ์รักเวลาเราได้ยินอย่างนี้นะครับพี่น้องผมบอกพี่น้องเอาไว้ว่าถ้าเราไม่รู้จักอัลลอฮ์และถ้าเราไม่มีอัลลอฮ์ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เราจะทำดีเพื่ออะไรเราจะยอมทิ้งในสิ่งที่เราอยากทำเพื่ออะไรแต่เนี่ยมันอันยิ่งใหญ่วันนี้เรารู้จักอัลลอฮ์วันนี้เราไม่ใช่แค่รู้จักเพราะหลายคนที่รู้จักอัลลอฮ์แต่ไม่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ก็มีมากมายพี่น้องบรรดามุชริกีนรู้จักอัลลอฮ์วะละอินซะอัลตะฮุมมันคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎละยะกูลุนนัลลอฮ์หากเจ้ามุฮัมมัดไปถามว่าพวกเขาว่าใครสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเขาจะตอบว่าอัลลอฮ์เนียมัตอันยิ่งใหญ่เราได้รู้จักและเราได้อีหม่านนั่นเองชีวิตผู้ศรัทธานะครับพี่น้องที่รักสิ่งที่เราต้องการที่สุดสิ่งที่เป็นความหวังที่สุดของชีวิตเรานั่นคือการเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รักเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจเราเมื่อใดที่อัลลอฮฺพอใจนั่นคือคำตอบว่าอาคิเราะห์พี่น้องจะรอดอินชาอัลลอฮฺและวันนี้เราอยากจะเป็นคนที่อัลลอฮฺพอใจได้ยังไงครับพี่น้องที่รักเราเป็นไม่ได้ตราบใดถ้าเราไม่เดินตามบุคคลที่อัลลอฮฺพอใจพวกเขามาแล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่ท่านไม่ใช่คนยุคเราแต่วันนี้บุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาพอใจมันเขาเหล่านั้นคือบุคคลที่อัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺพอใจใครอะครับพี่น้องที่รักวัสซาบิกูนัลอาววลุนมินัลมุฮาจิรินวัลอันซอรอัลลอฮฺตะอาลายกย่องบรรดาอพยพรุ่นแรกคือมุฮาจิรินและชาวอันซอรอัลลอฮ์กล่าวว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัลลอฮ์พอใจพวกเขาและไม่ใช่แค่อัลลอฮ์พอใจพวกเขาวะรอดูอันฮุบรรดาซอฮาบะห์ก็พอใจในอัลลอฮ์เช่นกันวันนี้หากเราจะเลือกปฏิบัติตามวิถีชีวิตนะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติอย่าตามเราอย่าตามคนที่เดินได้บนแผ่นดินในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอาเลมอุลามะระดับใดก็ตามจงอย่ายึดปฏิบัติตามเขาอย่างทุ่มเทชีวิตจิตใจหากท่านต้องการจะตามใครสักคนจงตามคนที่ตายไปแล้วอูลาอิกะอัศฮาบุมุฮัมมัดนั่นคือบรรดาซอฮาบะห์ของรอซูล
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้ผมมายกให้พี่น้องเรื่องราวต่างๆในสิฟัตบางอย่างคนที่อัลลอฮ์พอใจต้องมีสิฟัตต่างๆต่อไปนี้ไม่สามารถจะยกมาทั้งหมดได้ผมจะเลือกมาที่พี่น้องจำได้และเอาไปใช้ได้จริงๆหมดเวลาฟังบรรยายแล้วฟังอย่างเดียวฟังบรรยายเอาเขาเรียกฟังเพื่อโจมตีให้ตัวครูมาด่ากลุ่มที่เราไม่ชอบสุดท้ายการฟังบรรยายศาสนาไม่บารักัตทั้งคนพูดและคนฟังและคนจัดตลอดจนคนตั้งเก้าอี้แม้แต่ตัวเดียววันนี้พี่น้องที่รักอินชาอัลลอฮ์เราร่วมกันรับฟังผมได้เตือนตัวเองด้วยผมก็ได้ด่าตัวเองด้วยสิฟัตแรกคุณลักษณะประการแรกของบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาจะพอใจเขาจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์อิคลาสเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงอะไรคือบริสุทธิ์พี่น้องที่รักอัลลอฮ์เตือนบ่าวของอัลลอฮ์ในอายะห์กุรอานชัดเจนมากๆบอกว่ามาอุมิรูและพวกเขาไม่ได้ถูกสั่งใช้เพื่ออื่นใดเลยอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนละฮุดดินอกจากจะต้องอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ด้วยความอิคลาสเท่านั้นอิบาดัตไม่ใช่แค่ละหมาดวิธีการใช้ชีวิตมุสลิมต้องบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮ์วันนี้เราลืมให้ความสำคัญกับหัวใจนะครับพี่น้องที่รักเราให้ส่วนสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าหัวใจหัวใจคือสิ่งสถานที่แรกที่นบีล้างซอฮาบะห์ก่อนที่บรรดาซอฮาบะห์จะกลายเป็นกลุ่มชนที่ถูกกล่าวและถูกจารึกไว้ในโลกตั้งแต่วันนั้นจนวันกิยามะห์นบีล้างใจซอฮาบะห์ให้สะอาดก่อนเป็นอันดับแรกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นบีก่อนจะบรรจุเรื่องละหมาดก่อนจะใส่เรื่องซะกาตก่อนจะใส่เรื่องญิฮาดนบีต้องล้างหัวใจซอฮาบะห์อย่างน้อยที่สุดเป็นเวลา10 กว่าปีพี่น้องที่รักลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จนหัวใจซอฮาบะห์ของท่านความยิ่งใหญ่ในดุนยาหมดไปความโลภในดุนยาหมดไปจนรู้จักว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรพี่น้องที่รักไม่แปลกเวลานบีขออาสาสมัครจากซอฮาบะห์จะแย่งกันยกมือแต่เวลาจะยื่นตำแหน่งให้ซอฮาบะห์ต่างคนต่างจะไม่เอาของเราวันนี้เวลาขออาสาขิดมัดต่างคนต่างจะไม่เอาแต่เวลาจะยื่นตำแหน่งใหญ่โตให้ไม่ยากทุกคนต้องการอยู่แล้วซอฮาบะห์เขารู้ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรพี่น้องที่รักครับสุดท้ายเมื่อใจบริสุทธิ์ทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้บรรดาซอฮาบะห์คำตอบเดียวที่ได้รับซะมิอ์นะวะอะฏอนะเราได้ยินแล้วและเราปฏิบัติตามเลยซอฮาบะห์จะไม่พิจารณานะครับพี่น้องว่าตัวเองจะเป็นเช่นไรหากวันนี้อัลลอฮ์ใช้เขาพร้อมจะทำตามได้หมดเลยครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้หารือปรึกษากับบรรดาซอฮาบะห์ท่านสงครามบาดัรเขาเรียกบาดัรอัลกุบรอบาดัรครั้งยิ่งใหญ่นบีหารือกับบรรดาซอฮาบะห์นบีดุอานบีร้องไห้นบีตะวัจจุจนแทบไม่ได้นอนในคืนนั้น
ามซอฮาบะห์ว่าเราจะเอาอย่างไงพี่น้องเชื่อไหมครับซอฮาบะห์ทั้งมุฮาญิรินและอันซอรบอกกับนบีและตกลงเสียงเดียวกันหมดเลยว่าอิมดียารอซูลุลลอฮ์เดินต่อไปยารอซูลุลลอฮ์วันนี้ถ้าขนตาฉันยังกระพริบได้ฉันจะอยู่เคียงข้างท่านนบีตลอดไปซอฮาบะห์พูดและบรรดามุอันซอรก็เขาเรียกว่ายอมรับและออกมาว่ายารอซูลุลลอฮ์لو استعرضت بنا هذا البحر فخذته لخذناه معك หากแม้ท่านจะไปยังทะเลแล้วท่านจะโดดลงไปนะยารอซูลุลลอฮ์พวกเราทั้งหมดชาวอันซอรพร้อมจะโดดตามท่านทันทีนี่คือหัวใจของบรรดาซอฮาบะห์สมไหมครับพี่น้องที่อัลลอฮ์พอใจพวกเขาเราได้มีโอกาสนะครับพี่น้องไปเยี่ยมดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อิสลามวันนี้เราดูตัชมาฮาลสิ่งมหัศจรรย์อันดับ1 ใน 7ของโลกใช่หรือไม่อนุสรณ์ความรักนะก็น่ารักดีนะอนุสรณ์ความรักตัชมาฮาลเราก็ไม่ว่าอะไรนะเข้าใจอันนั้นรักผัวรักเมียรักผู้หญิงรักผู้ชายยังยิ่งใหญ่จนเป็นสิ่งมหัศจรรย์1 ใน 7ของโลกแต่ในมุมมองมุสลิมนะพี่น้องหากจะยกอนุสรณ์แห่งความรักสิ่งที่ควรขึ้นเป็นอันดับ1ของโลกนั่นคือณบริเวณเทือกเขาภูเขาอูฮุดอูฮุดไม่มีสิ่งถูกสร้างอูฮุดไม่ต้องสร้างสิ่งที่เติบโตมาเป็นพันๆล้านอูฮุดมีแค่หินกับทรายมุสลิมทุกคนที่ไปที่นั่นถ้ารู้ว่าเกิดอะไรที่นี่เมื่อ1,000 กว่าปีมาแล้วจะไม่มีมุสลิมแม้แต่คนเดียวนอกจากจะต้องร้องไห้แล้วสะเทือนใจแล้วยิ่งใหญ่ในความรักของซอฮาบะห์ที่มีต่อนบีบนแผ่นดินนั้นใครที่นอนกลิ้งหน้าท่านนบีพี่น้องที่รักใครที่เอาตัวเองรับธนูที่วิ่งเข้ามาและปักลงที่อกตัวเองใครถ้าไม่ใช่ซอฮาบะห์ใครที่ยอมตัดมือเสียมือทั้งสองข้างทิ้งความสบายทั้งหมดดุนยาปกป้องบุรุษคนเดียวที่เขารักถ้าไม่ใช่มุสอับแล้วความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักของนบีเราพี่น้องที่รักนบีตกไปในหลุมนบีตกไปในรูที่ถูกขุดเอาไว้มุชริกีนทั้งทุบทั้งตีทั้งเคลื่อนจนนบีเลือดอาบนบีพูดคำเดียวอัลลอฮุมมักฟิรลิกอมิอัลลอฮ์ได้โปรดยกโทษให้กลุ่มชนของฉันด้วยฟะอินนะฮุมลายะละมูนแท้จริงเขาไม่รู้ยาอัลลอฮ์ว่าที่เขาทำกับฉันแบบนี้คือบาปใหญ่มากหัวใจของรอซูลหัวใจของบรรดาซอฮาบะห์หัวใจแห่งการเสียสละหัวใจแห่งความบริสุทธิ์พอแล้วหากวันนี้เราขัดเกลาหัวใจเราได้พี่น้องที่รักจงอย่าให้หัวใจอ่อนแอสิ่งที่จะทำให้เสียในเรื่องของหัวใจพี่น้องอินชาอัลลอฮ์จงมากในการอิสติฆฟารบาปเรามีทุกวันนะครับพี่น้องในที่ณที่ความดีไม่ค่อยได้เพิ่มเท่าไหร่ทั้งคนพูดคนฟังเหมือนกันเลยพี่น้องเหมือนกันคนฟังยังดีกว่าผมอีกบางคนและส่วนใหญ่ด้วยความดีเราไม่ค่อยเพิ่มพี่น้องถ้าความเลวอัพเลเวลทุกวันถ้า
ขึ้นและตอบัตอัลฮัมดุลิลละห์แต่มันขึ้นแล้วไม่ตั้งตัวอันนี้หลุดสถานเดียวพี่น้องที่รักเลยบอกว่าวันนี้หัวใจอันดับแรกและอัลลอฮ์จะรักท่านสองจงมักน้อยจงสมถะในดุนยาอัลลอฮ์จะรักท่านหะดีษหนึ่งพี่น้องที่รักครับซอฮาบะห์คนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลัลลอฮ์อัคบิรนีบิอามัลิได้โปรดบอกฉันถึงอามันสักหนึ่งอามันเถิดยารอซูลัลลอฮ์อิซาอามิลตุอะฮับบะนีอัลลอฮ์วะอะฮับบะนีอันนัสเมื่อใดที่ฉันได้ทำอัลลอฮ์จะรักฉันและมนุษย์จะรักฉันด้วยนบีบอกอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์มักน้อยในดุนยาอัลลอฮ์จะรักเจ้าวันนี้พี่น้องที่รักคำว่าดุนยากว้างขวางมากๆสังเกตนะครับหากวันนี้ถามว่าใครเป็นคนที่รวยเวลาเขาจัดอันดับไอ้นี่มีเป็นพัน$70-80,000 ล้านสหรัฐรวยอันดับหนึ่งของโลกเราบอกในฐานะมุสลิมคนรวยที่สุดสำหรับเราคือคนที่ไปละหมาดมัสยิดได้เวลาโดยงานดุนยาไม่มีผลในการบังคับเขานี่คือคนรวยริจาลุนลาตุลฮิฮิมติจาระตุวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์คนที่สามารถวางดุนยาได้และเข้าหาอัลลอฮ์นี่คือคนรวยคนที่รู้จักดุนยาไม่ยึดแก่ดุนยานี่คือคนรวยรอซูลเราพี่น้องที่รักทำไมนบีไม่เลือกที่จะอยู่อย่างคนร่ำรวยตามหลักการนบีมีสิทธิ์เลือกนะครับพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลักถามกับรอซูลบอกยารอซูลอัลลอฮฺอัลลอฮฺให้ท่านเลือกจะเป็นนบีแบบกษัตริย์หรือนบีแบบบ่าวคนหนึ่งจิบรีลอะลัยฮิสสลามบอกยารอซูลอัลลอฮฺตะวาดิอลิร็อบบิกจงถ่อมตนต่อพระเจ้าของเจ้านะมุฮัมมัดนบีบอกบัลนบียันอับดันนบียันเอาคำว่าก็ล่ะฉันต้องการเป็นนบีแบบเป็นบ่าวคนจนคนหนึ่งมีใครรักความจนพี่น้องถามมามีใครดุอาให้จนบ้างไม่ทั้งท่านและไม่ทั้งผมแต่วันนี้นบีเลือกอยากจะอยู่ชีวิตแบบนั้นนะครับพี่น้องนบีรักความจนนบีรักคนจนนบีชอบนั่งกับคนจนนบีทำตัวเหมือนคนจนจนคนดูไม่ออกว่าคนไหนคือนบีวันนี้สังคมเราเดินไปที่หนึ่งบอกดูไม่ยากว่าคนไหนคนรวยแต่สังคมซอฮาบะห์ดูไม่ออกว่าไหนเป็นนายและไหนเป็นทาสอย่าจริงจังกับดุนยาเยอะไปน้องใครไม่แล้วแต่ไล่ตามดุนยาไม่ทันพี่น้องที่ไหนใครก็แล้วแต่ดุนยาท่านไม่มีวันเดินตามและวิ่งตามมันทันได้แน่นอนดังนั้นแล้วจงอยู่ดุนยาอย่างสมถะและอย่างเข้าใจชีวิตดุนยาและดุนยาจะรับใช้ท่านบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีพี่น้องที่รักครับตัวเองไม่มีแต่อยากจะให้คนอื่นได้รับซอฮาบะห์ท่านหนึ่งพี่น้องเรื่องราวตรงนี้ผมไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนที่นี่ทีแรกนะครับหลังกลับจากอุมเราะห์ที่แรกที่นี่เราจะเล่าเรื่องซอฮาบะห์ท่านนี้ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าอุลบะห์บินซัยด์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจำชื่อให้ได้นะพี่น้องชีวิตเราจำได้สักชื่อหนึ่งก่อนตายก็โอเคแล้ว
ลบบ้างดีลิทหน่อยชื่อดารานะครับจำชื่อดาราอิมานไม่เพิ่มจำซอฮาบะห์อินชาอัลลอฮ์มีแรงกระตุ้นนะลบมาหน่อยไปน้องแมวขยะต้องลบบ้างบอกชื่ออุลบะบินไซมาอุลบะผู้หญิงมั่งได้ยินบ้าผู้ชายนะครับเอาข้อมูลไปนิดอุลบะคือหนึ่งใน7ที่อุลามะกล่าวว่าเป็นซอฮาบะห์อัลบุคาอีที่ร้องไห้อย่างมาก7 คนในแสนซอฮาบะห์ร้องไห้เรื่องอะไรเดี๋ยวจะได้เฉลยกันอุลบะเป็นคนจนมากๆพี่น้องครับสิ่งเดียวที่อุลบะจะให้ได้กับอิสลามนั่นคือชีวิตของอุลบะไม่มีบ้านอุลบะไม่มีครอบครัวไม่มีความสบายอุลบะไม่มีอาหารอุลบะอาศัยนบีอาศัยอยู่ในซุฟะตัวนั้นเองไม่ต่างกับไซดีนาจุลัยบิยากจนวันหนึ่งพี่น้องที่รักอุลบะหิวมากชีวิตเราเคยหิวที่สุดตอนไหนเราจะไม่สัมผัสความหิวที่แท้จริงตราบใดที่เรายังมีเงินในกระเป๋าเมื่อใดเราหิวเราหาร้านอาหารชีวิตเราไม่มีทางเข้าใจพี่น้องที่รักคนจนเวลาไม่มีอะไรกินจริงๆสุดยอดของความเจ็บปวดคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ตัวเองไม่ได้กินยังเจ็บเห็นลูกอยากกินไม่ได้กินเจ็บอีกเป็นพันเท่าไม่มีใครรู้นอกจากคนเคยผ่านจุดนั้นมาพี่น้องที่รักบทเรียนหนึ่งพี่น้องอุลบะหิวมากเดินออกมาข้างนอกหวังจะหาอาหารกินโดยไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนซอฮาบะห์เวลายากจนไม่มีอะไรกินหวังก็ที่เดียวพี่น้องนั่นคือบ้านของรอซูลอุลบะเดินไปพี่น้องพอดีผ่านรอซูลพอดีเห็นนบีอยู่นั่งในความหิวเช่นกันมารยาทซอฮาบะห์เวลาเห็นนบีหิวแบบนั้นอุลบะเดินผ่านไปเลยพี่น้องไม่เข้ามาขอพอรู้ว่านบีก็ไม่มีอุลบะเดินผ่านไปพี่น้องที่รักไปที่บ่อน้ำของยะฮูดีคนนึงอุลบะหายะฮูดีนี้แล้วถามว่าวันนี้ฉันขอรับจ้างทำงานได้ไหมอุลบะไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าพี่น้องฉันขอรับจ้างตักน้ำให้แน่เพราะยะฮูดีขายน้ำพี่น้องบ่อน้ำในมะดีนะห์หลายบ่อเจ้าของคือยะฮูดอุลบะบอกฉันขอวันนี้รับจ้างตักน้ำให้จ้างฉันขอค่าจ้างอย่างเดียวแค่นั้นเองยะฮูดีถามว่าเจ้าต้องการอะไรเป็นค่าจ้างซออันมินัตตัมขออินพาลัมซอเดียวนะครับอย่าให้แบบเสียนะขออินพาลัมดีๆ1 ซอยะฮูดีได้ยินตกลงไปน้องตักน้ำในบ่อเป็นงานที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตเหนื่อยมากแล้วตักทั้งวันจนอัสรีไม่ได้หยุดเลยพี่น้องอุลบะตักแล้วตักอีกคนมาซื้อน้ำตักแล้วตักอีกจนไปถึงหลังอัสรีจนเกือบตกค่ำทั้งวันอุลบะตักน้ำอย่างเดียวจนเสร็จงานยะฮูดยื่นอินพาลัมให้อุลบะได้รับอินพาลัมครั้งแรกที่อุลบะทำพี่น้องที่รักวิ่งไปหาน
บีและเอาอินทผลัมให้รอซูลกินโดยตัวเองไม่แตะแม้แต่เม็ดเดียวยุสิรูนอะลาอันฟุซิฮิมวะลาคานบิฮิมคอซอซะเขาพร้อมจะให้คนอื่นในขณะที่ตัวเองลำบากแต่คนที่โอนบาให้นั่นคือรอซูลเขามองดุนยาเป็นเรื่องเล็กพี่น้องที่รักซอฮาบะห์มองดุนยาไม่มีความหมายใดๆหากดุนยาไม่มีนบีซอฮาบะห์ก็พร้อมจะไม่อยู่ดุนยาอีกเลยเขารักนบียิ่งกว่าดุนยาทั้งหมดเขารักนบียิ่งกว่าชีวิตตัวเองทั้งหมดคำพูดนี้ที่ซอฮาบะห์พูดพี่น้องที่รักมาอัตยาบุดดุนยาดุนยาจะมีอะไรดีอีกบะดะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหลังจากนบีเสียแล้วถ้านบีไม่อยู่แล้วดุนยาก็ไม่มีอะไรอีกเลยเขาเรานั้นพร้อมที่จะให้ดุนยานั้นเป็นทางผ่านสู่อาคิเราะห์วันนี้พี่น้องผมและท่านจงมองดุนยาให้เล็กแล้วท่านจะรวยจงมองดุนยาให้ไม่มีค่าแล้วท่านจะคุมดุนยาอยู่จงมองดุนยาเป็นเรื่องสนุกแล้วท่านจะอยู่สบายในดุนยาเมื่อใดพี่น้องดูดุนยาเป็นเรื่องใหญ่ไม่มีใครสุขกับคนที่ให้ความสำคัญกับดุนยาจริงครับพี่น้องลองบอกผมตำแหน่งในโลกตำแหน่งอะไรบ้างที่มีจุดคงที่ตำแหน่งอะไรครับC7ได้C9ต่อC9ไปCนั่นต่ออันนี้ได้ระดับนั้นอยากขึ้นไปในนั่นอยากขึ้นไปในนี่ขึ้นตลอดอะบางคนเกษียณแล้วยังคิดจะขึ้นเลยพี่น้องยังคิดจะขึ้นไปอีกบอกดุนยาไม่อิ่มมองดุนยาให้เล็กจบพี่น้องบางทีเราพูดเขาว่าไอ้นี่มันพูดง่ายจริงๆนะครับมุสลิมเรารวยได้ให้ยางตกเหลือโลละบาทเราก็ยิ้มได้จริงพี่น้องคิดง่ายๆดุนยาเราอย่าอยู่มันกาเฟรสิครับพี่น้องกาเฟรินเขามีโลกเดียวแต่มุสลิมเรามีสองโลกดุนยาเรารู้เป็นเรื่องทดสอบอาคิเราะห์คือสถานที่เก็บเกี่ยวดุนยาอัลลอฮ์ให้ความไม่สบายแสดงว่าอดทนได้อาคิเราะห์คือสถานที่สบายของเจ้าคนอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ไม่สบายหรอกพี่น้องในดุนยาคนที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ไม่ให้เขาสบายในดุนยาแล้วสังเกตมุสลิมอย่างเราสบายเยอะๆลืมอัลลอฮ์90 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่าพูดว่าถ้าฉันรวยจะละหมาดประจำขอโทษนะครับให้มี1,000 ล้านเนี่ยมันมีเครื่องบินส่วนตัวด้วยบทลืมอัลลอฮ์สู้เราหน้าบ้านก็ไปไม่ถึงอัลลอฮ์ป้องกันอัลลอฮ์ปกป้องบอกเอานะดุนยาจงอย่ายึดติดเราแค่นาติดดุนยาหากแม้ดุนยาตะดิลุอินดัลลอฮิจนะฮะบะอูดหนักเท่ากับปีกยุงอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่กาฟิรินดื่มน้ำแม้แต่หยดเดียวนะครับพี่น้องวันนี้ดุนยาไม่มีอะไรเลยดุนยาเป็นสถานที่ชั่วคราวมุสลิมคุณอับนาอัลอาคิเราะห์วะลาตะกุนอับนาอัลดุนยาซัยยินะอาลีตะลออย่าสามเลยกับดุนยาอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุลูกเขยนบีแสดงให้อุมมะห์ทั่วโลกเห็นอาลีนั่งคนเดียวและเป็นคนชอบใช้ความคิดบอกดุนยาไปไกลๆฉันอย่าสามเลยดุนยาจงไปหลอกลวงคนอื่นอย่าเข้ามาใกล้ฉันอาลีไม่ได้แสดงอย่างนั้นนี่คือบรรดาซอฮาบะห์เขาเหล่านั้นพยายามมองดุนยาให้ต่ำและจิตใจพี่น้องจะสูงขึ้นวันนี้อิจฉาริษยาเกิดกันเพราะอะไรเห็นดุนยาใหญ่วันนี้ใจเราไม่สงบเพราะอะไร
เห็นดุนยาสำคัญพี่น้องที่รักวันนี้เกิดเหตุการณ์เขาเรียกโกงกินหรือว่ากินจะกินคอร์รัปชันจะกินเงินดอกเบี้ยจะกินเงินฮารอมเพราะอะไรเพราะไม่อิ่มกับดุนยาถ้าคุมมันได้อินชาอัลลอฮ์อย่าลืมนะครับเป้าหมายที่อัลลอฮ์สร้างดุนยาพี่น้องจูนตัวเองแป๊บหนึ่งเป้าหมายที่อัลลอฮ์สร้างดุนยานะครับมาตาอุนอิลาฮีนมันเป็นเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกชั่วคราวเท่านั้นและอัลลอฮ์สร้างดุนยาขอละกอละคุมมาฟิลอัรฎิญะมีอะอัลลอฮ์สร้างดุนยามาให้กับพวกเจ้าทั้งหมดเลยเคยใช้ประโยชน์จากดุนยาไหมฮะหรือดุนยาใช้ประโยชน์จากเราซอฮาบะห์นบีพี่น้องที่รักดุนยาจะใหญ่ยังไงซอฮาบะห์มีใจหน้าที่อัลลอฮ์ประดับความน่าเกรงขามทันทีพี่น้องดุนยาจะมีอุปสรรคอย่างไรซอฮาบะห์ยืนหยัดในอัลลอฮ์มั่นใจในอัลลอฮ์ดุนยาเล็กทันทีพี่น้องอับดุลลอฮ์บินฮุซาฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุผู้ที่นบีตั้งแล้วได้แต่งตั้งอีกสมัยอุมัรบินค็อฏฏอบโรมันเอาตัวอิบนุฮุซาฟะห์ไปอยู่ด้วยจับเป็นตัวประกันเป็นเฉลยบอกอิบนุฮุซาฟะห์ว่าอิบนุฮุซาฟะห์เจ้าจงเปลี่ยนจากอิสลามเป็นนัสรอและเราจะยกให้อาณาจักรปกครองของโรมันครึ่งหนึ่งเจ้าเอาไปมาชาอัลลอฮ์พี่น้องโรมันอดีตยิ่งกว่าอเมริกาในปัจจุบันนะครับอิบนุฮุซาฟะห์หัวใจที่อีมานและไม่ได้ยึดติดกับดุนยาบอกอัยยูฮัลมาลิกโอ้กษัตริย์โรมันเอ๋ยلو أعطيتني جميع ما تملك อย่าว่าแต่ครึ่งเดียวนะโอกษัตริย์โรมันหากวันนี้เจ้าจะให้ฉันทั้งหมดที่โรมันปกครองมารจัตุอันดีนมุฮัมมัดตัรฟะตะอัยฉันจะไม่ทิ้งศาสนามุฮัมมัดแม้กระทั่งชั่วกระพริบตาเดียวคนเวลาพูดด้วยอีมานเวลาใจมีความศรัทธาความน่าเกรงขามประดับกษัตริย์โรมันฟังและยังยอมรับคำพูดอับดุลลอฮ์บินอุซาฟะห์ดุนยาไม่มีราคาพี่น้องถ้าหัวใจเรามีอัลลอฮ์อย่าให้เสียงเรียกของดุนยายิ่งใหญ่กว่าเสียงละหมาดอย่าให้เสียงเรียกของดุนยาสำคัญกว่าเสียงเรียกแห่งอิสลามอย่าให้เสียงเรียกแห่งดุนยามีผลกับใจยิ่งกว่าเสียงเรียกแห่งอิสลามฮันซอลาถูกเรียกไปไหนจุลัยบีบถูกเรียกไปไหนสู่ความตายทั้งนั้นเขามั่นใจและเขายอมรับสมิอ์นาวะอัตอนะไม่คันค้านใดๆทั้งสิ้นพี่น้องที่รักหากวันนี้ชีวิตหนึ่งจะเกิดมาแล้วมันจะจบลิลลาฮิตะอาลาสิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับพี่น้องวันนี้เรานั่งฟังบรรยายได้วันนี้ผมนั่งบรรยายได้ไม่มีอะไรรับประกันว่าเราจะไม่ตายในกุฟรไม่มีอะไรรับประกันว่าเราจะตายในอีมานไม่มีอะไรยืนยันว่าเราจะตายในอิสลามแล้ววันนี้พี่น้องใช้ชีวิตทั้งผมและท่านเราชีวิตเหมือนกับชื่อถูกบันทึกไปแล้วในสวรรค์ชาวสวรรค์เขาร้องไห้วันหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยครั้งอุมัรบินค็อฏฏอบร้องจนแก้มเป็นแผลเป็นสีดำเป็นรอยอย่างนี้ตลอดเวลานั่นชาวสวรรค์ไปน้อง1 ใน 10มุบัชชิรินบินญันนะห์อุมัรบินค็อฏฏอบร้องไห้
อุสมานบินอัฟฟานชาวสวรรค์ร้องไห้อาลีบินอบีตอลิบชาวสวรรค์ร้องไห้ซาดบินอบีวักกอสชาวสวรรค์ร้องไห้วันนี้บับลีอับดุลรห์มานชาวอะไรก็ไม่รู้หัวเราะมากกว่าร้องไห้อบูบักรบอกว่าถ้าแม้เท้าข้างหนึ่งของอบูบักรได้เข้าไปในสวรรค์แล้วแต่อีกข้างยังไม่ได้เข้าไปฉันก็ยังไม่ไว้ใจในแผนการของอัลลอฮ์เลยนั่นอบูบักรผู้ที่รักนบีที่สุดพี่น้องที่รักครับอินชาอัลลอฮ์เราร่วมกันเปลี่ยนแปลงพัฒนาหัวใจมองดุนยาให้เล็กความอิจฉาจะลดลงลาตันซุรอิลามันหัวอัสฟาลามินคุมอย่าดูคนที่เหนือกว่าเราเขาขับเบนซ์เราขับโตโยต้ากระจอกญี่ปุ่นเก่าๆไม่ต้องท้อไปน้อง4 ล้อเหมือนกันถึงเป้าหมายเหมือนกันนะครับเอามันดูไม่โก้อันนั้นมนุษย์ให้ค่ากันเองพี่น้องลงจากรถอะไรก็โก้ได้อยู่ที่ความมั่นใจไม่อย่างนั้นแฟชั่นวินเทจจะดังเหรอวินเทจของเก่าทั้งนั้นพี่น้องไม่มีของใหม่ตอนนี้คนใส่ของเก่าเป็นไงมั่นใจจริงๆบ้าทั้งนั้นแหละพี่น้องมันเอาความมั่นใจมาอยู่ในเมื่อมั่นใจใส่ส้นตึกรุ่นพ่อก็มั่นใจพี่น้องลองเสียจำได้ไหมแม่รองเท้าส้นตึกสมัยนู่นเอลวิสเพสลีย์ไม่ใช่ยุค90ไม่ใช่นู่นยุค60ไปแล้วมาใส่เดินตอนนี้พี่น้องขาบานเดินในตลาดนั้นคนดูจานอายคนตายเลยอายไม่อายอยู่ที่เราวางตัวถ้าเราวางตัวภูมิใจในการแต่งตัวคนจะบอกโอ้บังวินเทจแต่บังอยู่ที่เราพี่น้องดุนยามันเครื่องเล่นแค่นั้นเองอย่าไปจริงจังเยอะดุนยามันเป็นสถานที่หลอกเล่นสถานที่ชั่วคราวและสุดท้ายอาติบะบั้นปลายทั้งหมดกลับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้อย่างที่สอนนะพี่น้องดุนยาให้น้อยลงดุนยาให้มองให้มันเบาๆบ้างดุนยาอย่าจริงจังเยอะและ3ซิดกุลนียะจงมีเนียดที่จริงใจเนียดสำคัญกว่าอามันนะครับพี่น้องแต่อย่าเนียดอย่างเดียวแล้วไม่ทำเลยนะบางคนบอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็เนียดตื่นตายุดเนียดมา3 ปีไม่ลุกสักทีบอกไม่เป็นไรอาจารย์เนียดไปแล้วก็ได้บุญแล้วไม่ดูด้วยมันพยายามไหมเป็นไปไม่ได้คนตั้งใจอย่างนั้นอัลลอฮ์จะไม่ให้ตื่นเลยกลัวเนียดไม่จริงเนียดสำคัญขนาดไหนซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ชื่อนะครับพี่น้องอัลอิรบาดบินซาริยะอิรบาดคือ2 ใน 7ชุดเดียวกับอุลบะห์เมื่อกี้ที่นักประวัติศาสตร์ให้ฉายาว่าอัลบุคาอูนผู้ที่ร้องไห้มากๆร้องเรื่องอะไรรู้ไหมครับทั้ง2 คนนี้ผมจะเฉลยให้ฟังการร้องไห้ของพวกเขาอัลลอฮ์เอามาพูดในกุรอานไม่ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ไม่เอ่ยถึงจำสงครามตะบูกได้ไหมครับพี่น้องสงครามตะบูกมุสลิมกับโรมันสงครามครั้งสุดท้ายที่นบีเดินทัพด้วยตัวท่านเองมะดีนะห์กับตะบูกระยะทางห่างประมาณ700 กิโลเมตรสมัยก่อนไม่มีเครื่องบินไม่มีรถเดินเท้าหรือพาหนะอูฐม้านบีประกาศในการขอบริจาคกับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดเลยอบูบักรเอามาให้หมดมีคนกลุ่มหนึ่งมาหานบีอัลลอฮ์กล่าวว่าวะลาอะลัลลซีนอิซามาอะตาวกะกล่าวถึงบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มาหาเจ้ามุฮัมมัดลิตะฮ์มิละฮุมมาทำไม7 คนนี้มาทำไมพี่น้องเดินมาหานบียารอซูลุลลอฮ์ถ้าพูดง่ายๆ
มีม้าเหลือยังว่างอีกไหมมีอูฐใครที่พอจะฉันขอขึ้นไปด้วยได้ไหมฉันจะไปตะบูกด้วยฉันไม่มีม้าฉันไม่มีเงินฉันไม่มีอะไรเลยมีพาหนะใครว่างๆจะแบกพวกเราไปด้วยได้ไหมมาด้วยหัวใจเต็มร้อยอยากจะไปกับนบีบอกว่าอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานกุลตะลาอัจิดุมาอัฮมิลุฮุมอัลลอฮ์บอกและเจ้ามุฮัมมัดก็บอกกับพวกเขาว่าฉันไม่เจอแล้วพาหนะที่จะให้พวกเจ้าขึ้นไปด้วยคนทั้ง7เวลาได้ยินอย่างนั้นพี่น้องว่าตัวเองไปไม่ได้แล้วจะออกไปตะบูกับนบีไปไม่ได้มาเต็มร้อยไม่มีอะไรเลยหวังพาหนะว่างๆที่จะเบียดไปด้วยเต็มหมดอัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้ตะวัลลาวะอายุนุฮุมตะฟีดุมินัดดัมอัลลอฮ์บอกถึงการร้องไห้ของพวกเขาทันทีที่เขาได้ยินนบีพูดว่าไม่มีแล้ว7 คนนี้หันหลังกลับในตาของพวกเขาล้นด้วยน้ำตาเจ็บใจตัวเองแต่ตัวเองไม่มีอะไรให้เลยกับอิสลามไม่มีแม้กระทั่งทรัพย์อยากจะสละชีพก็ไม่มีปานนะจะนั่งไปกับเขาด้วยอัลลอฮ์ยกย่องบอกถึงการร้องไห้หัวใจเขาต้องการจริงๆจนนบีออกไประหว่างทางนบีบอกกับซอฮาบะห์ที่มาด้วยบอกว่ามากอตะนาวาเดียนไม่มีหุบเขาไหนเลยที่เราเดินผ่านนะไม่มีหุบเขาไหนเลยที่เราเดินผ่านไปนอกจากคนเหล่านั้นทั้ง7นะความหมายนะครับชารอกูนาเขาจะมีส่วนได้รับความดีพร้อมกับเราหมดเลยว่าฮุมบิลมะดีนะห์ในขณะที่พวกเขาอยู่ที่มะดีนะห์อัลลอฮ์ให้เพราะอะไรอะพี่น้องหัวใจที่เนียดอยากจะทำสละจริงๆแต่ไม่มีอะไรแล้วอิรบาดบินซาริยะห์หนึ่งในคนจนหนึ่งในอาลีซุฟะหนึ่งในคนไม่มีอะไรเลยท่านมีเนียดที่เต็มร้อยสุดท้ายอัลลอฮ์ให้ผลบุญเท่ากับคนที่เดินทางไปตะบูกแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องเชื่อหรือไม่มีซอฮาบะห์คนเดียวไม่มีพาหนะแต่เดินเท้าจนถึงตะบูกอัลลอฮ์อิรบาบินซาริยะอุลบาบินไซอีก5 คนเพื่อนอัลลอฮ์ไม่โกรธแล้วเพราะไม่มีพาหนะซอฮาบะห์อีกคนหนึ่งเดินทาง700 กิโลจนถึงนบีเดินคนเดียวเขาคืออบูซัรอัลกิฟารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูซัรเดินเท้า700 กิโลพี่น้องที่รักจนถึงนบีเห็นอบูซัรเดินมาบอกอบูซัรเจ้าจะอยู่คนเดียวตายคนเดียวฟื้นในวันกิยามะฮ์ก็คนเดียวอบูซัรจริงพี่น้องอบูซัรเสียชีวิตนอกเมืองมะดีนะห์คนเดียวอยู่กับภรรยาซอฮาบะห์อาวุโสอบูซัรสมถะมากคนมาเยี่ยมบ้านอบูซัรบอกเลิกอบูซัรบ้านเจ้าไม่มีอะไรเลยพี่น้องเห็นเวลาเราไปอุมเราะห์ไปอะไรเห็นบ้านอาหรับก่อไหมอะเหมือนกาบะห์เลยสี่เหลี่ยมๆแบบนั้นเข้าไปในบ้านอบูซัรไม่มีอะไรเลยบ้านล้วนๆอบูซัรบอกเราส่งไปเก็บอาคิเราะห์หมดแล้วมาชาอัลลอฮ์เราส่งไปบ้านหลังนู้นหมดแล้วเข้าใจคนที่ทักกันเลยบอกว่าอบูซัรแต่ท่านยังอยู่บ้านหลังนี้นะต้องมีอะไรบ้างอบูซัรบอกแต่เจ้าของบ้านไม่ให้ฉันอยู่นานมาชาอัลลอฮ์เจ้าของบ้านไม่ให้ฉันอยู่นานสุดท้ายเหมือนนบีพูดอบูซัรตายคนเดียวและภรรยาคนเดียวจัดการมายัดยังไงอะพี่น้องอัลลอฮ์ก็ส่งคนช่วยมีมุซาฟิรเดินทางผ่าน
เข้ามาเจออัลลอฮ์ซอฮิบุรอซูลซอฮาบะห์อาวุโสของรอซูลเสียชีวิตผ้าคลุมเอาไว้ช่วยจัดแจงมายัดนี่คืออบูซัด700 กิโลเดินเท้าของเราวันนี้พี่น้องขอโทษนะครับโรงเรียนรถไฟกับบ้านห่างกันไม่ถึงกิโลฝนปล่อยไม่ไหวอัลลอฮ์และจะเหมือนซอฮาบะห์นะซอฮาบะห์เขาเดินขนาดนั้นพี่น้องเราไม่ต้องเดิน700 กิโลถ้า700 กิโลกรุงเทพก็ถึงสุราษฎร์เลยครับลองเดินสิฮะลองดูก็ได้มาว่างๆเผื่ออีมานจะเพิ่มนะจะตายไม่รับผิดชอบนะครับบางคนบอกเอาจริงโทรหาอาจารย์เมียผมไปแล้วทำไมผู้หญิงไม่ได้เนี่ยเอาจริงด้วยทำไมเวลามันขึ้นมันเอาจริงเลยไปแล้วอาจารย์เดินออกเอเชียแล้วสุดท้ายตายที่ประจวบอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะขอเราเมตตานะเลยบอกว่าซอฮาบะห์เป็นอย่างนั้นเนียดให้จริงอัลลอฮ์รักคนที่มีเนียดที่จริงจังอัลลอฮ์รักพี่น้องเนียดจะเป็นยังไงอัลลอฮ์จะให้เป็นอย่างนั้นนะครับใครอยากตายในสุญูดไหมพี่น้องว่าเป็นการตายที่งดงามไหมครับที่สุดของชีวิตแล้วพี่น้องนะครับอักรับนบีบอกใกล้ที่สุดระหว่างบ่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เขาสุญูดและอัลลอฮ์เก็บชีวิตท่านตอนนั้นแล้วเกิดสุญูดในมะดีนะห์ด้วยมาชาอัลลอฮ์มีสิทธิ์ไหมฮะอย่าสายหน้ามาและอย่ายิ้มจนเจือนถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเราตายที่ปัตยานี่แหละครับบอกมีสิทธิ์ไหมอินชาอัลลอฮ์มีสิทธิ์บักเกียไม่ได้ฝังคนอาหรับอย่างเดียวพี่น้องอิสตันบูลจะออกยุโรปแล้วอบูอัยยูบยังอยู่ที่นั่นตออิฟเมืองกาฟิรินในอดีตด้วยซ้ำอิบนุอับบาสฝังที่นั่นแล้วมายัดคนพัทยาไม่มีสิทธิ์จะอยู่ที่บักเกียนะครับพี่น้องขออย่างเดียวจริงจังในการขอผมไปอุมเราะห์งวดนี้บางทีมันแวบๆมานะอยากขอให้จบชีวิตอีมานไม่ถึงเลยยิ่งถ้าขอแผ่นดินฮารอมด้วยพี่น้องอินชาอัลลอฮ์100%พี่น้องขอจริงๆอัลลอฮ์ให้ครั้งไหนไม่รู้แต่ตายแน่ๆและต้องขออย่างจริงจังนะเขาเรียกว่าซิดกุนนียะห์ขอจริงๆจังๆเลยตายสมใจพี่น้องใจไม่ถึงนี่เขาเรียกอีมานอ่อนแอพี่น้องอินชาอัลลอฮ์หวังว่าสักวันหนึ่งขอให้พี่น้องใจถึงนะและผมก็ใจถึงด้วยขออย่างจริงๆจังๆคนทำงานศาสนาคนเรียนสูงๆนะเรียนปริญญาโทปริญญาตรีเป้าหมายสุดเวลาได้รับปริญญาสุดยอดพวกเรามุสลิมทำงานศาสนาจุดพักสุดท้ายในดุนยาให้จบใกล้ๆนบีนะครับจบตรงนั้นนะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์อย่างน้อยที่สุดอยู่ระแวกซอฮาบะห์แล้วอยู่ระแวกคนดีแล้วอยู่ในมุกเกมอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมคนซอเลห์แล้วเวลาฟื้นวันกิยามะห์นบีฟื้นเราฟื้นใกล้กันนะครับพี่น้องแต่ขอให้เราไปเหมือนท่านนบีไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาซิดกุนยากีนแล้วสุดท้ายที่อยากจะบอกกับท่านอัลจุฮ์วัลมุจาฮะดะห์คนที่อัลลอฮ์จะรักคือคนที่ยอมเหนื่อยเพื่ออัลลอฮ์สุดยอดพี่น้องอิบราฮิมบินอัดฮัมบอกว่านะความหมายโดยรวมท่านจะไม่บรรลุถึงความสุขที่สุดนะจนกว่าจะต้องปิดประตูความสบายและเปิดประตูความมุจาฮะดะห์ปิดประตูความสบายและเปิดประตูแห่งความอดทนนบีอดทนไหมครับพี่น้องเราก็รู้แต่ไม่สัมผัสฮิกมัตหนึ่งอะไร
เยี่ยมเมืองตออิฟมีพี่น้องเราพี่น้องที่ไปตออิฟบางรายบอกเราว่าเชื่อไหมครับผมขึ้นรถจากมักกะจนกระทั่งถึงตออิฟเขาว่าผมร้องไห้ตลอดทางเลยอาจารย์มองข้างทางแล้วผมร้องไห้จนสุดตออิฟจากมักกะ100 กิโลโดยประมาณเปลกเราไปอุมเราะห์เดินทางจากมักกะมามาดีนะไปมักกะยังไม่เท่าไหร่นะพี่น้องมักกะไปตออิฟความเหนื่อยรู้สึกได้หลับเกือบ2 วันพี่น้องที่รักบอกนี่เรานั่งรถบัสประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งข้างทางดูเต็มไปหมดบอกนบีเดินเท้ากับเซดบินอาริซะระยะทางจากจุดที่เราออกจนตออิฟเมื่อไปถึงระหว่างทางที่จะไปพี่น้องหนักอยู่แล้วเหนื่อยลำบากทำไมอัลลอฮ์ไม่มาเลยกัดพานบีไปส่งนบีไม่ได้ไปค้าขายนบีไม่ได้ไปติดต่อธุรกิจนบีไปติดต่อเพื่ออุมมะห์ของท่านนบียอมเดินปรึกษาและนบีฉลาดมากนบีบอกท่านนบีขี่ม้าอุลามะบอกท่านนบีขี่ม้าออกไปจากมักกะมุชริกีนจะรู้ว่านบีเดินทางไกลแน่นอนเขาจะสกัดนบีทำเหมือนเดินออกมาตลาดแล้วเดินเท้ายาวจนถึงตออิฟเมื่อถึงตออิฟถูกต้อนรับด้วยหินและคำด่าพี่น้องที่รักอัลฮัมดุลิลละห์เราไปดูภูเขา2 ลูกถ้าไม่ฟังประวัตินบีก่อนไปก็เหมือนไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วพี่น้องไม่รู้สึกอะไรเลยภูเขา2 ลูกอยู่ระหว่างบริเวณหมู่บ้านที่มาเลาอิกะฮ์บอกเอาไหมยารอซูลุลลอฮ์ฉันจะประกบชาวตออิฟให้ตายด้วยภูเขา2 ลูกนี้ยังอยู่จนวันนี้พี่น้องที่รักนบีร้องไห้นบีเหนื่อยเยอะนบีอดทนนบีเจ็บปวดนบียอมทุกอย่างพี่น้องเป้าหมายฮิกมะห์ให้อุมมะตันเข้มแข็งและมุสลิมต้องมุจาฮิดะห์ฮีโร่ทำไมสูงทำไมนบีต้องเดินทางจากมักกะไปมะดีนะห์ถูกคนไล่ล่าทั้งกลัวแต่นบีสงบนี่คือการดิ้นรนต่อสู้และมุจาฮิดะห์อดทนของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เราพี่น้องเหนื่อยในงานของอัลลอฮ์เสียเหงื่อกี่หยดแล้วเราไม่อายอัลลอฮ์นะครับพี่น้องเราอยากได้สวรรค์แต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีงานอะไรจะชักริบเขาเรียกจะโชว์และจะนำเสนอต่ออัลลอฮ์เลยในวันกิยามะห์งานศาสนาจงทำนะพี่น้องอย่าปล่อยให้โต๊ะครูมันทำกันอย่างเดียวเพราะงานศาสนาอัลลอฮ์ไม่ได้จำกัดเฉพาะโต๊ะครูถ้าโต๊ะครูอย่างเดียวตายนะพี่น้องตายอย่างเดียวช่วยอะไรได้ในงานของอัลลอฮ์ทำแต่ครับผมบอกไว้แล้วว่ายกเก้าอี้ตัวเดียวก็คืองานศาสนาอยากให้คนฟังชวนเพื่อนละหมาดก็คืองานศาสนาอย่างน้อยที่สุดชีวิตเราจากดุนยาไปบอกอัลลอฮ์ได้ฉันเคยช่วยงานของอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์จงจริงจังนะพี่น้องทุ่มเทและสุดท้ายไม่มีเหงื่อแม้แต่หยดเดียวที่ท่านสละเพื่ออัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์จะให้เกียรติให้ผลบุญและยกเกียรติพี่น้องอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ต้องพยายามนะครับพี่น้องจงปิดประตูความสบายและจงปิดประตู
เขาเรียกความอิ่มหนำบ้างจงเผชิญกับความลำบากเพราะอุมมัตนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีนบีอีกแล้วหลังจากท่านแต่งานนบียังมีจนวันกิยามะห์งานเผยแผ่อิสลามจะมีต่อไปเรื่อยๆจนวันกิยามะห์ไม่ว่าใครจะเกลียดและจะไม่ชอบอิสลามพี่น้องจำผมไว้อย่างน้ำหอมคือน้ำหอมต่อให้เอาโคลนไปสาดเอาขี้ไปป้ายมันยังคงความหอมของมันเหมือนเดิมเพชรคือเพชรไม่ว่าจะตีแตกขนาดไหนเพชรก็คือเพชรก้อนหินไร้ราคาต่อให้ตั้งในตู้โชว์มันก็ไม่มีค่าอิสลามคือของมีค่ามุสลิมจงทำตัวให้สมกับสิ่งมีค่าที่เรามีพี่น้องวันนี้เตือนอีกอย่างผมได้ข้อมูลไม่รับมานะผมก็ได้รับอามานะห์ต้องบอกกับพี่น้องจริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดใน3 จังหวัดผมเยอะเขาบอกอาจารย์ช่วยเตือนพี่น้องมุสลิม3 จังหวัดด้วยผมก็ว่าอะไรครับคุมหัวบางที่ปิดหน้าเปิดตาอย่างเดียวทำซินาเยอะมากเราก็เช็คว่าจริงหรือไม่ตรวจสอบข้อมูลเชื่อถือได้อินชาอัลลอฮ์นะไม่ต้องบอกรายละเอียดเยอะแต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆทำไมอะครับพี่น้องเพราะเราได้อิสลามมาง่ายๆเราเลยไม่รักมันเลยไงพี่น้องจงรักอิสลามเพราะคนเป็นล้านที่เขาไม่มีโอกาสเหมือนที่เราได้รับจงถนอมอิสลามเพราะไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์จะสุญูดต่ออัลลอฮ์แต่หนึ่งในนั้นอัลลอฮ์เลือกเราจงรักษามันให้มั่นพี่น้องและขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาและสงสารพวกเราทุกคนและวันนี้เราไม่พอที่จะเป็นคนที่อัลลอฮ์รักอย่างเดียวนะครับพี่น้องสามีภรรยาดูแลกันและกันด้วยเมียคืออามานะห์สามีก็เป็นอามานะห์อัลลอฮ์เตือนบรรดาสามีว่าอาชิรุฮุนนบิลมะรูฟจงอยู่กับพวกนางด้วยดีนะพี่น้องสตรีอัลลอฮ์ให้เป็นเนือมัตเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเราเวลาอัลลอฮ์ให้มาแล้วไม่ใช่เราจะทำทุกอย่างได้กับเมียเราสำคัญที่สุดกับสิ่งที่ต้องให้กับภรรยาท่านนั่นคือศาสนาผู้หญิงไม่มีเงินอยู่ได้แต่ถ้าไม่มีศาสนาอยู่ไม่ได้ทั้งสามีและภรรยาพินาศหมดไปน้องชีวิตคู่ดูแลให้มั่นคงภรรยาก็จงดูแลให้มันสามีเน้นหลักเรื่องหลักเลยนะพี่น้องนับก็ให้ตามความสามารถของเรานะครับภรรยาอย่าเรียกร้องสามีในสิ่งที่เขาไม่มีความสามารถบางคนขอฟาซักอีกนะฉลาดอีกบางคนบอกจะปาซอได้ไหมอาจารย์ทำไมสามีไม่ให้นับก็ถ้าเราบ้าจี้ตามได้แล้วก็ไปบ้านอิหม่ามเลยไปจริงอิหม่ามบอกใครให้มานู่นที่บรรยายโรงเรียนรถไฟให้มาจะรีบบอกปาซอได้อิหม่ามบ้าจี้บางทีปาซอตามนั้นหารู้ไหมหาว่าไม่นะปะก็ไอ้บางเองก็ไม่ค่อยจะมีกินอยู่แล้วบางบ้าน ได้ค่าแรง100 กว่าบาทต่อวันนะผู้หญิงบางคนบ่นอาจารย์สามีหนูเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นบอกเด็กแฟนเราอะสามีเราบ่นได้นะปะก็มันละหมาดครบ5 เวลาไหมครบแล้วเวลามันไม่ให้เราอะมันแอบไปกินคนเดียวไหมเปล่าอดด้วยกันแหละอาจารย์มีคนบางคนโทรหาผมนะเด้อสามีให้ทุกอย่างเดียวที่มันไม่ให้คือศาสนาเอาไหมครับผมจะติดต่อมาได้เงินเอาไปเลยแต่สามีไม่ละหมาดทรัพย์ดุนยาเอาไปเลยสามีไม่มีศาสนาเมียไม่ฮิญาบสามีก็ไม่ว่าเอาไหมครับได้สามีมีศาสนาสุดยอดของริสกีแล้วพี่น้อง
แต่ต้องดูด้วยมีศาสนาและที่มันมีปัจจัยยังชีพขี้เกียจหรือเปล่าบางคนขี้เกียจนอนทั้งวันเฮ้ยกูมีศาสนาไอ้นี่ก็ไม่นี่เขาเรียกไม่มีนั่นนอนไม่ทำมาหากินอะไรไปน้องไม่ได้มันต้องไปทำมาหากินขายลูกชิ้นก็ยังดีริสกีได้เท่าไหร่พอไม่มีใครอดตายนะพี่น้องคนคนหนึ่งขายน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกเช้าดูมันสบายกว่าคนทำงานออฟฟิศอีกไม่ต้องเบียดรถติดเข็นปลาต้องโกไปหน้าปากซอยนะนวดแป้งตั้งแต่ตี 4ได้ละหมาดตะฮัจญุดอีกเข็นไปเสร็จละหมาดซุบฮีผัวเมียเข็นไปหน้าซอยห่างจากออฟฟิศคือที่บ้านที่นวดแป้งเราเรียกออฟฟิศนะเข็นไปประมาณ100 เมตรตั้งหน้าซอย10 โมงกลับบ้านแล้ว10 โมงกลับบ้านจริงไหมปาต้องโกไม่มีใครขายเกิน10แล้วถ้าขายเกิน10อย่าไปซื้อชืดหมดแล้ว10 โมงกลับบ้านล้างกระทะทำอะไรอ่ะสบายเลยนะแล้วเราไปดูได้แค่นี้นะชีวิตมึงทอดปาต้องโกได้กำไรวันละ300ขอโทษนะครับกำไรวันละ300ละหมาดไม่ขาดลูกเชื่อฟังพ่อแม่สามีมีเวลาเล่นหยอกล้อกับภรรยาอีกคนทำงานเงินเดือนละแสนตี 4ออกจากบ้านไม่ทันตะฮัจญุดด้วยบางทีถามอีกซุบฮ์ละหมาดก่อนเวลาได้ไหมครับดูพี่น้องบางคนถามมีนะไม่ทันอาจารย์ต้องออกขอละหมาดก่อนมันก็ดีนึกจะละหมาดแต่มันไม่ได้ดูพี่น้องอย่าว่าแต่ตะฮัจญุดตื่นรีบลุกออกไปต่อปุ๊บออกมาเอาตอกบัตรตอนเย็นกลับบ้านออกตี 4กว่าจะกลับบ้านฝ่าดงรถติดมาอีกไปน้อง4 ทุ่มถึงบ้านเงินเดือนออกปลายเดือนเมียได้แสนผัวได้แสน2 แสนนะครับรอยยิ้มไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวไปน้องในชีวิตเอาทำอะไรเงินรักษาโรคหัวใจอีก5 ปีกันนะความบารักัตในชีวิตอย่าไปดูที่เม็ดเงินนะพี่น้องผู้ชายขยันทำมาหากินและมอบหมายอัลลอฮ์ริสกีอัลลอฮ์ให้ตามกำหนดที่เหมาะสมแล้วในกุรอานนะพี่น้องอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ให้หมดตามต้องการของแต่ละคนนะละบะเกาฟิลอัรฎ์พวกเจ้าก่อความเสียหายกันติดจริงไหมฮะไม่ต้องใครเลยถามตัวเองลองวันนี้มีเงิน1,000,000มานั่งฟังบรรยายไหมทำอะไรบ้างจะสร้างโรงเรียนจะเปิดฮาฟิซที่6ทั้งนั้นเวลามีจริงๆซื้อรถแต่งรถอยากทำมานานแล้วอาจารย์ความฝันตั้งแต่เด็กไม่แปลกอัลลอฮ์ให้วันละ300พอแล้ว300ได้มีโอกาสมาฟังศาสนาดีกว่าได้1,000,000แล้วหายทั้งผัวทั้งเมียนะได้300อัลฮัมดุลิลละห์ละหมาดครบ5 เวลาพี่น้องนะได้มีเวลาฟังเรื่องราวศาสนาเนี่ยมัดยิ่งใหญ่แล้วอย่าดูชีวิตคนอื่นและเทียบกับชีวิตเราดูคนข้างๆรักมันให้มากรักกันให้มากถ้ามันไม่รักเราอะนะมันไม่ทนอยู่กับเราถึงวันนี้หรอกครับนะผู้ชายเราบางทีช่วยอีกบางคนมีนะปรึกษามัสอะละมีบ่นนะฉันบรรยายสักทีบอกมันได้บ่นเป็นยังไงบ้างนะเราบ้าจี้ไปพูดตามมันซอบัตอดทนนะอดทนรู้ไหมพี่น้องความเป็นจริงไอ้บางนี่อยู่บ้านก็จะอินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเข้าบ้านมันเข้าโรงแรมเลยพี่น้องรองเท้าตรงนั้นกางเกงตรงนี้เสื้อตรงนั้นยาวเวี่ยงหมดเลยบอกบังเมียแค่บ่นอัลฮัมดุลิลละห์ดีมันไม่ขอเลิกมันรักแล้วมันอดทนแล้วอยู่กันต่อนะปรับคนละนิดอินชาอัลลอฮ์ชีวิตมีสุขถามตรงนี้นะไม่ต้องยกมือก็ได้นึกในใจเอาขอโทษนะครับผมสแกนแป๊บหนึ่งนะสแกนวืดเนี่ยเอาละ 98% มีคู่หมดแล้วอินชาอัลลอฮ์นะอีก 2% นี่ยังรอดชีวิตอยู่ยังรอดอยู่นะที่มีคู่แล้วถามจริงๆนะมีโปรแกรมจะหย่ากันตอนไหนอะเคยตั้งโปรเจกต์ไว้นะปี67หรือว่าไงอะเราคิดโปรเจกต์ไว้หรือยังฮะนะกะจะอยู่กับมันอาจารย์ปี67นี่ก็เกษียณแล้วมีเกษียณไหมครับสามีปัญญาเราไม่เคยคิดโปรเจกต์จะหย่านะไม่เคยคิดปีที่จะเลิกด้วยแ
แต่บางครั้งบางจังหวะมันเกิดขึ้นนิดเดียวพี่น้องซอบัตให้เยอะอดทนให้มากทะเลาะกับคนทั้งโลกยังไม่เท่ากับทะเลาะกับเมียคนเดียวนะทะเลาะกับคนทั้งโลกยังไม่เท่ากับทะเลาะคนในบ้านคนเดียวจริงไหมครับถ้าใครเคยทะเลาะรอดยากโดนกันทุกคนแล้วนะโดนกันทุกคนพี่น้องทะเลาะคนข้างนอกกลับบ้านมาคือจบทะเลาะคนในบ้านออกไปไหนไม่พ้นนะครับสุดท้ายต้องรีเทิร์นกลับพอกลับมาทำไงอิสลามตัดสินสิพี่น้องอย่าเอาอารมณ์นะอย่าเอาอารมณ์บอกโกรธได้อย่าเกิน3นะมันทำใจลำบากอยู่แล้วพี่น้องและคนที่ดีที่สุดคนขออภัยก่อนให้สลามก่อนอินชาอัลลอฮ์เอาอิสลามตั้งยอมได้พี่น้องรักกันเยอะๆและขอให้ได้ไปอยู่ด้วยกันอีกในสวรรค์ของอัลลอฮ์ทุกคนนะอามีนอยากอยู่ไหมครับหรือเบื่อมันแล้วอยากอยู่ไหมบ้างถามจริงอยากอยู่นะอยู่ด้วยกันเยอะๆเตือนกันให้มากรักกันให้มากทุกวันต้องถามเมียอินชาอัลลอฮ์ละหมาดหรือยังบางคนบอกไม่ต้องถามอาจารย์เมียฉันมันแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องอิบลิสยิ่งกว่าแน่นอนอีกอยู่ในสวรรค์แล้วยังหลุดเมียเรานี่ยังไม่ได้สัมผัสกลิ่นสวรรค์เลยนะพี่น้องและอย่าลืมนะครับตามดัจญาลเยอะกว่าเพื่อนผู้หญิงคำถามอย่าขาดปากผู้ชายละหมาดได้ยังที่รักวันนี้นะละหมาดได้ยังวันนี้ถามก่อนพี่น้องแล้วค่อยๆขยับถามสุนัตทำได้ไหมดูฮาได้หรือยังใครที่เพิ่งเริ่มละหมาดอย่าไปถามว่าดูฮาทำหรือยังนะบางคนคบกันมานานพี่น้องอยู่กันมาสามีปัญญา20 ปีอยู่แบบเฮฟวี่มาทั้งคู่เพิ่งมาละหมาดเมื่อปีที่แล้วบางคนเมื่อเดือนที่แล้วอย่าเพิ่งบุกถามดูฮาทำหรือยังเธอกุรอานอ่านได้อย่างเรียบร้อยนะเอาละหมาดให้ครบถามไถ่เรื่องศาสนาแล้วอินชาอัลลอฮ์ชีวิตคู่บารักัตรอฮิมัลลอฮุรอจุลันกามามินัลไลลิฟัศลละนะครับซุมมาอัวันนี้อิสตัยกอซาอิมราตาฟัศลละนะครับอัลกุรอานศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์เมตตาบุรุษคนหนึ่งลุกขึ้นละหมาดยามค่ำคืนและเขาก็ปลุกภรรยาเขาขึ้นด้วยนะภรรยาอัลลอฮ์เมตตาลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดและปลุกสามีด้วยนี่คือสามีภรรยาที่จะรักกันตลอดกาลนะอยู่กันให้เยอะและอย่าลืมนะครับชีวิตคู่ที่สมบูรณ์อย่าลืมเว้นที่ว่างในชีวิตบ้างอันนี้ผมให้เล็กน้อยนะให้มีพอสบ้างเล็กน้อยในชีวิตรู้จักพอสไหมครับไม่ต้องไปถามหลังไมค์แล้วกันนะบางมันรู้นะเว้นที่ว่างนิดหนึ่งในชีวิตมีพอสบ้างในชีวิตเพื่ออะไรเขียนหนังสือนะถ้าติดกันเป็นพืชยังไงก็ไม่สวยพูดถ้าไม่เว้นจังหวะหายใจเสียงเพราะยังไงก็ไม่น่าฟังชีวิตคู่อยู่ติดแต่ไม่ต้องโกตลอดความหวานหายากและทำยังไงไม่ใช่ทิ้งหนีไปไหนนะครับพี่น้องเว้นที่ว่างนิดหนึ่งนะยังไงอะครับสละสามีบ้างให้ไปช่วยงานศาสนานะบางคนไม่ได้นะพี่น้องเจอบางเคสเคยชวนไปฟังบรรยายกับเราเรียบร้อยเครียดเลยพี่น้องจนพวกเพื่อนๆกันนะแซวเลยบอกนั่นกูว่าแล้วมันไปทีเดียวเมียเครียดเมียนั่นสุดท้ายพี่น้องแฮปปี้เอนดิ้งนะครับไปลำบากเลยปล่อยบ้างพี่น้องและเวลาเว้นช่องว่างมันจะรักกันมากขึ้นคนหนึ่งปรึกษาปัญหาชีวิตคู่ทำไมเบื่อเมียจังเลยท่านไปมึงไปอยู่ที่ไหนก่อน 3-4 วันไปเลยไม่ต้องเจอเมียอินชาอัลลอฮ์กลับมาหลังจากนั้นอย่าให้ผมพูดนะลองไปอุมเราะห์คนเดียวสิครับลองสุบันสมมุตินะแต่ไม่ได้เราไม่ปล่อยไปแน่นอนนะไปอุมเราะห์คนเดียวอุมเราะห์ไม่เท่าไรนะอุมเราะห์ก็ได้15 วันไม่ต้องเจอกับภรรยาและห้ามติดต่อไลน์ห้ามโทรไลน์ห้ามแชทห้ามเฟซลืมไปเลยตกลงระหว่างกันว่าระหว่างบางไปอุมเราะห์หรือบางไปฮัจญ์ไม่ต้องห่วงนะติดต่อกลับไม่ได้ไม่ได้ตายถ้าตายเดี๋ยวแทรกโทรบอกเองเชื่อไหมฮะกลับมายังไม่ถึงสุวรรณภูมิเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นโอมานแอร์ใช่ไหมลงมัสกัด มัสกัดถามแซ่แล้ว
เขาเรียกอะไรนะต่อเครื่องกี่โมงแซ่เกตเปิดกี่โมงแซ่บอกตีหนึ่งอัลลอฮ์เพิ่ง5 ทุ่มอย่าใช้เวลาหมุนเร็วมากๆกลับไปเจอใครก็มิสซิสแกเราเหมือนเดิมนี่แหละพี่น้องอายุก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยอยู่เหมือนเดิมเลยแต่การมองต่างกันเยอะมากช่องว่างในชีวิตให้บ้างเวลาเบื่อแต่ถ้าใครไม่เบื่อก็อยู่ด้วยกันตลอดนะดีแล้วพี่น้องนะครับอินชาอัลลอฮ์นะและดุอาสุดท้ายอันนี้ให้ไว้แล้วกันขอดุอานะขอให้เราดูภรรยาเราขอให้เราดูสามีเราอย่าอัลลอฮ์ขอให้ยิ่งดูเขาให้เรายิ่งรักเขาด้วยอย่าอัลลอฮ์อย่าให้เรายิ่งดูเขาแล้วยิ่งเบื่อหน่ายเขาจงยิ่งดูให้เรายิ่งรักเขาแบบไม่มีฟิตนานะบางคนรักเป็นฟิตนาอันตรายไปน้องรักจนเป็นหึงเลอะเทอะไปเลยคราวนี้รักแบบไม่มีฟิตนายิ่งดูยิ่งรักทำรักให้ใหม่เสมอนะครับอินชาอัลลอฮ์จะพูดเยอะมันไม่ได้คนละประเด็นเลยนะแต่จะเสียบเอาไว้นิดหนึ่งนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านไม่เคยปล่อยความรักให้เฉาไปตามเวลา50 กว่ากับ10 กว่าปีหยอกเล่นกันมันเด็กวัยรุ่นเลยพี่น้องที่รักพยายามและอัลลอฮ์จะช่วยแน่นอนพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ฝากพี่น้องชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณพอดีแล้วนะมีคำถามไหมครับมีไหมฮะในไลฟ์ไม่มีนะครับมีนะที่นี่มีไหมครับมีไหมครับเชิญเลยลูกครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะโอ้โหสุดยอดนะผมญาติทำไมมุสลิมกับพุทธต้องแต่งงานกันยังไงคะแล้วก็ทำไมควรมาเป็นอิสลามคะเข้าใจครับขอบคุณมากครับเข้าใจลูกเข้าใจแล้วฮะเดี๋ยวละขอโทษนะครับเราเป็นมุสลิมหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเป็นมุสลิมโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะด้วยหัวใจที่จริงจังบริสุทธิ์ของผมเลยนะรับการขอบคุณของผมไปด้วยนะน้องนะสุดยอดนะครับนะบอกทำไมเวลาพุทธกับมุสลิมรักกันใช่ไหมฮะเวลาจะแต่งงานต้องทำยังไงนะบอกว่าอิสลามถืออย่างหนึ่งว่ารักไม่มีพรมแดนแต่รักต้องมีศาสนาเพราะอะไรรู้ไหมครับอิสลามเชื่อมั่นว่าอิสลามคือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเป็นศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่ยอมที่จะให้คนที่อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์แล้วหลุดไปในแนวทางอื่นดังนั้นเวลารักใคร่กันนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมหากต้องการจะสมรสมีคู่เป็นมุสลิมคุณก็ต้องเปลี่ยนเพื่อมารับนับถือศาสนาอิสลามและประสบการณ์ชีวิตผมนะเวลาคนหนึ่งเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามเชื่อไหมครับครอบครัวเดิมของเขาไม่มีผิดหวังแม้แต่คนเดียวอาจจะรับไม่ได้ตอนแรกตกใจไงพี่น้องลูกแต่ก่อนใส่ขาสั้นเดี๋ยวนี้ปิดฮิญาบหมดเลยแต่ก่อนสั้นลงมาจากเอวประมาณแค่นี้เดี๋ยวนี้ยาวเลยตะตุ่มออกไปอีกแค่นี้ตกใจตอนแรกแต่หลังจากดูนิสัยลูกฉันตะก่อนแฮงเอาประจำเลยนะโต้รุ่งตลอดยันสว่างพอมาเป็นมุสลิม3 ทุ่มนอนแล้วนะตะก่อนพูดจาโผงหากับพ่อแม่เวลาเป็นมุสลิมพูดจาอีกแบบสุดท้ายเขายอมรับเองมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นที่เพชรบุรีนะลูกสาวเปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามพ่อแม่ตอนแรกตกใจแล้วแอนตี้มากๆสุดท้ายเห็นนิสัยลูกเปลี่ยนไม่มีใครต้องไปโฆษณาเพราะอิสลามไม่ใช่ส้มบางมดต้องไปนั่งโฆษณาอะไรไม่รู้ตัวมันเองจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีที่สุดคือคนที่นับถือและปฏิบัติตามปรากฏว่าลูกเคยใส่แต่งตัวสวับกลายเป็นแต่งเรียบร้อยพูดจาฆ่าแม่ฆ่าพ่อสุดท้ายแม่เป็นคนส่งลูกมาเรียนศาสนาทั้งที่แม่ไม่ได้รับอิสลามทำไมอะครับเขายอมรับในตัวและมารยาทที่เปลี่ยนแปลงไปเข้าใจนะลูกเข้าใจนะครับ
แต่ขอร้องประทานฮิดายะห์ให้กับน้องสาวเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะท่านคือแขก VIP ของค่ำคืนนี้เลยนะครับและสุดยอดขออนุญาตถามได้ไหมฮะมากับใครครับมาคนเดียวค่ะ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์พี่น้องนะครับมุสลิมอยากกลับบ้านนะอย่าเพิ่งกลับจนกว่าจะได้ไปกอดน้องคนนั้นก่อนอินชาอัลลอฮ์นะการกอดของเรานะพี่น้องจำได้ไหม10,000 คำพูดไม่เท่ากับอ้อมกอดอ้อมเดียวกอดที่จริงใจเป็นการกอดแห่งความขอบคุณเราไม่ได้เป็นสัมพันธ์เครือญาติน้องไม่ได้สัมพันธ์เป็นศาสนาเดียวกับเราแต่น้องมาคนเดียวเพื่อมาฟังเรื่องราวอิสลามสุดยอดของหัวใจนะครับสุดยอดของแขกที่มีเกียรติที่สุดในค่ำคืนนี้สุดยอดของทุกสิ่งทุกอย่างของแขก VIP ในค่ำคืนนี้ขอร้องเมตตานะครับประทานฮิดายะห์ให้กับน้องสาวเราด้วยมีอะไรนะครับทักไปในเพจผมได้เลยรู้จักไหมฮะช่วยบอกหน่อยนะแล้วก็ทักไปได้เลยนะครับและพี่น้องมุสลิมะดูแลช่วยกันด้วยนะครับและอัยฮะดีอัลลอฮุบิกะรอจุลันวาฮิดันนบีบอกหากอัลลอฮ์นำทางคนคนหนึ่งด้วยเจ้าเป็นสาเหตุคอยรุลละกะมินฮุมรินนิอัมดีกว่าเจ้าได้อูฐสีแดงมาชาอัลลอฮ์นะครับก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆนะครับอัลฮัมดุลิลละห์มีอีกไหมครับต้องนับ1 ถึง 3ใช่ไหมอาจารย์มีไหมครับอาจารย์ครับถ้าไม่มีผมจะได้สรุปไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์จะเลยดีฮะไม่มีแล้วนะครับก็สรุปนะอันนี้มีคำถามมาผมตอบในไลน์นี้สุดท้ายแล้วกันแกถามมานะก็น่าจะโดนใจผู้ชายหลายคนบอกอาจารย์มีวิธีไหนบ้างจะสอนเมียให้เชื่อฟังเพราะเมียเป็นคนที่ใจแข็งมากๆเลยบอกว่าใจแข็งไม่ใช่เมียท่านคนเดียวนะผู้หญิงทุกคนแข็งหมดถ้าอ่อนปวกเปียกไม่ใช่ผู้หญิงนะจริงไหมมานะแก่ๆก็แข็งนะครับอย่างนั้นนบีจึงสอนความแข็งกร้าวเขาเด็กดันตุรังของผู้หญิงมันสูงมากผิดก็ไม่ยอมนะผิดก็ไม่ยอมไปน้องขอโทษเดี๋ยวค่อยขอโทษกันทีหลังนบีจึงบอกว่าอิสตาซูบินนิซาอิคอยรอฉันขอสั่งเสียพวกท่านทำดีกับภรรยานะเพราะนางถูกสร้างจากซี่โครงข้างซ้ายอย่าแรงเกินไปและอย่าปล่อยจนไม่พูดอะไรเลยค่อยๆตะล่อมใช้เวลาหน่อยนะครับอินชาอัลลอฮ์และสักวันอัลลอฮ์จะมอบฮิดายะห์ให้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าเอาตัวเราเป็นมาตรฐานตั้งบางคนบอกครับเชิญนะเชิญครับมัสยิดที่เราละหมาดในรอมฎอนเดี๋ยวนะเราไม่มีมัสยิดจะละหมาดในรอมฎอนมะอยู่แถวไหนครับมัสยิดไม่มีนะเราละหมาดตะเราะเวห์ใช่ไหมฮะได้ครับได้นะได้ที่บ้านก็ได้นะอัลฮัมดุลิลละห์นะขออัลลอฮฺตะอาลาให้มะได้สร้างมัสยิดที่นั่นด้วยนะอามีนนะอินชาอัลลอฮ์นะครับทำให้ได้นะอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเชื่อผมนะพี่น้องอัลลอฮ์ช่วยได้ขอให้ตั้งใจให้จริงอัลลอฮ์ช่วยนะครับทำได้นะครับอย่าทิ้งยิ่งเราอยู่โดดเดี่ยวอีหม่านต้องมั่นคงและอย่าทิ้งญะมาอะห์อย่าทิ้งเพื่อนที่เป็นมุสลิมตกลงเขาเรียกประสานกันเรื่อยๆเมื่อใดทิ้งญะมาอะห์หลุดทุกรายจริงๆนะพี่น้องทิ้งญะมาอะห์เมื่อไรต่อให้ท่านอีหม่านเข้มแข็งเท่าใดหลุดเกือบหลุดทุกรายพี่น้องส่วนมากคือหลุดหมดอยู่ญะมาอะห์ให้ได้มั่นคงนะครับอินชาอัลลอฮ์และสตรีเมื่อกี้ใช้ให้ดีอย่าปล่อยจนเลยเถิดและอย่าเตือนจนรุนแรงสำเร็จแน่นอนพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ท้ายสุดนี้นะครับขอขอบคุณนะทีมฟอสเตอร์บราเตอร์พันหมดเลยลิ้นชื่อตั้งไม่ไปตั้งชื่อยากๆนะลิ้นนะฟอสเตอร์บราเตอร์นะเรานึกถึงวันเดอร์บราเตอร์อะไรเลยนะ
จัดงานครั้งนี้ขึ้นแล้วก็โรงเรียนบ้านรถไฟนะเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาให้ความบารอกัตกับคนจัดและคนให้สถานที่ด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์และถ้าอัลเลาะห์ประสงค์เราได้เจอกันอีกแน่นอนนะขอบคุณนะครับที่การต้อนรับร้อนแม้กระทั่งฝนตกก็ตามยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนะแล้วเจอกันใหม่ขอให้เราได้เจอกันในงานดาวะห์และท้ายสุดให้ได้ไปเจอในสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์กันทุกคนพี่น้องอามีนอินชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะอิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์